คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการมาอธิบายเรื่องของ Luminosity Mask ในปลั๊กอินที่ชื่อว่า Beautify Pro นะครับ Beautify Pro เป็นปลั๊กอินที่คุณต้องซื้อนะครับต้องซื้อมาจากเว็บไซต์ของเขานะครับใน Beautify Panel นะครับตรงนี้นะครับเขาจะแบ่งออกเป็นส่วนสว่างจำนวน5โซนด้วยกันนะครับส่วนสีกลาง3โซนแล้วก็ส่วนสีมืดนะครับอธิบายง่ายๆเลยก็แล้วกันนะครับผมจะลองเลือกส่วนสว่างที่เป็น L นะครับก็คือส่วนสว่างระดับ1ภาพมันจะกลายเป็นขาวดำในการแต่งภาพเนี่ยนะครับสิ่งที่จะชี้วัดว่าคุณเป็นช่างภาพที่แต่งภาพได้เก่งหรือไม่เก่งก็คือการคัดเลือกพื้นที่นี่แหละถ้าคุณคัดเลือกพื้นที่ได้อย่างแม่นยำนะครับภาพคุณก็จะดีกว่าคนอื่นที่คัดเลือกพื้นที่ได้แม่นยำน้อยกว่านะครับและในโหมดของ Luminosity Mask แบบ L เนี่ยคือการคัดเลือกพื้นที่ส่วนสว่างนะครับส่วนสว่างในระดับที่1คุณจะเห็นว่าภาพเนี้ยได้ถูกแปลงออกเป็นขาวดำแล้วก็ส่วนไหนที่มีสีขาวมากที่สุดส่วนนั้นจะถูกคัดเลือกมากที่สุดโดยที่ความเข้มข้นของการคัดเลือกจะเป็นของระดับความสว่างที่ลดลงไปเรื่อยๆสีดำถ้าดำสนิทเลยก็คือไม่เลือกในส่วนนั้นนะครับเท่านั้นเองนะครับถ้าผมลองเลือกพื้นที่ที่เป็นขาวดำตรงนี้ขึ้นมาล่ะนะครับแล้วผมทำขึ้นมาเป็นเลเยอร์ใหม่ก็จะเห็นว่าพื้นที่คัดเลือกนะครับของเลเยอร์นี้นะครับมันจะมีความเข้มข้นประมาณนี้เห็นไหมนะครับทีนี้ลองดูความเข้มข้นระดับ2บ้างนะครับความเข้มข้นส่วนสว่างระดับ2ก็คือเป็นการเก็บแสงที่เข้มมากขึ้นนะครับส่วนไหนที่ขาวจัดมันก็จะมีความเปรียบต่างในการคัดเลือกสูงมากขึ้นถ้าผมคลิกเลข2นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้สังเกตว่ามันค่อนข้างเข้มกว่าแบบแรกเห็นไหมนะครับถ้าผมเลือกอันนี้นะครับแล้วก็ทำไปเป็นเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะคัดเลือกพื้นที่ได้ค่อนข้างคมชัดกว่าแต่ส่วนที่มันเหมือนจะเลือนลางมันก็หายไปเลยนะครับมันคือมีความเปรียบต่างของความสว่างในการคัดเลือกมากกว่าทีนี้เอามาใช้ประโยชน์อะไรล่ะนะครับการคัดเลือกพื้นที่โดยการแยกส่วนสว่างนะครับหรือเรียกว่าการปกปิดส่วนสว่าง luminosity mask นะครับมันทำให้เราไม่จำเป็นต้องสร้างมาทั้งหมดทีเดียวเลยเนี่ยนะครับ13เลเยอร์ซึ่งมันเสียเวลาแล้วมันเปลืองหน่วยประมวลผลด้วยนะครับเราก็เลือกเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์เท่านั้นเองไม่จำเป็นที่ต้องสร้างให้เหมือนช่างภาพที่แบบเก่งกาจนะครับไม่จำเป็นต้องเสียเวลาขนาดนั้นผมแค่เลือกนะครับความสว่างระดับ1นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้จากนั้นกลับมาที่โหมดสีปกติแล้วผมก็เอาพื้นที่คัดเลือกนี้ไปใช้กับ adjustment layer นะครับก็คือเขาเรียกว่า layer ปรับแต่งทีนี้เราจะทำอะไรกับพื้นที่ที่มันเลือกไว้เมื่อกี้นี้ล่ะนะครับผมอยากให้จุดสนใจซึ่งก็คือส่วนของสถานีรถไฟเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับแต่ผมอยากให้ส่วนอื่นมีความเด่นน้อยลงฮะผมจะทำไงล่ะผมก็เอา adjustment layer เนี้ยเห็นไหมครับทำให้มันมืดลงเห็นไหมครับพอผมทำให้มันมืดลงแล้วเนี่ยส่วนไหนที่ผมอยากให้มีความสว่างเหมือนเดิมผมก็แค่กลับไปเลือกพื้นที่ที่เป็น object นะครับที่เป็น object ของภาพนี้ซึ่งก็คือส่วนของสถานีรถไฟนะครับแล้วก็ทำการระบายคืนค่าสีแค่นั้นเองนะครับส่วนอื่นก็จะมืดลงแล้วก็ส่วนที่เป็น object ของภาพนี้จะมีความสว่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมเท่ากับภาพนี้มีความน่าสนใจในส่วนของสถานีรถไฟมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการใช้มาร์กสีดำสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเลยว่าในคลิปนี้ไอ้นี่มันกำลังพูดอะไรอยู่นะครับคุณก็มาลงเรียนกับเราในส่วนของ Photoshop CC for Photographer นะครับหมวดที่9ระบบเลเยอร์นะครับสอนหมดแล้วว่าที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีรายละเอียดแบบไหนนะครับผมก็แค่ใช้ผู้กันสีดำด้วยความเข้มข้นน้อยกว่า50ลงไปแล้วก็เอาความสว่างกลับคืนมาเดี๋ยวผมจะให้คุณดู before after นะว่าการที่ผมใช้ luminosity mask นะครับกับไม่ใช้เลยเนี่ยนะครับมันทำให้ภาพต่างกันยังไงอันนี้คือไม่ใช้เห็นไหมพอใช้แล้วเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับส่วนที่สว่างมากๆก็จะถูกดึงนะครับให้มันมืดลงมานี่แหละการใช้งาน luminosity mask ในเขาเรียกว่านะ beautify panel นะครับโรงเรียน beautify panel กับ DOS DIY ได้นะครับแล้วคุณก็จะได้รับส่วนลดของค่า cross กรณีคุณซื้อปลั๊กอินตัวนี้นะครับผ่านลิงก์ของเรานะฮะ